ก็เป็นพื้นที่ตรงหัวมุมบ้านนะครับที่เขาขอใช้เช่าปีละ 20,000 เยนนะครับถ้าปีละ 20,000 บาทนี้ผมยิ้มเลยนะและแล้วฝนก็ถล่มลงมาอย่างสวยงามนะครับเม็ดปะเริ่มต้องหลบฝนก่อนครับนี่คือมันหวานญี่ปุ่นนะครับผมซื้อมาจะเอามาต้มกินนะครับ แต่ว่าลืมนะครับพอลืมเขาก็งอกออกใบออกมาดังนั้นผมก็จะมาปลูกไว้ริมรั้วที่บ้านของผมนะครับMusic loud with the lights off. Got my family and my friends, it's all I need now. สวัสดีครับผมทักจากทักสตอรี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านของผมในเมืองนิชิวากิก็เป็นช่วงฤดูร้อนที่อากาศในเมืองนิชิวากิร้อนอบอ้าวนะครับอยู่ประมาณ35องศาแต่ว่าพอมานั่งอยู่ในร่มก็คือโซนโรงงานเนี่ยซึ่งเป็นโซนที่มีหลังคาค่อนข้างจะสูงถามว่าอากาศร้อนไหมก็ร้อนแต่ว่าเวลาลมพัดมาจะเย็นสบายตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดพัดลมนะครับแค่ลมจากข้างนอกพัดมาก็ถือว่านั่งพักผ่อนได้ตอนนี้ผมกำลังกินมื้อเที่ยงนะครับวันนี้ผมตื่นสายขับรถจากบ้านมาใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงที่นี่ก็เที่ยงพอดีนะครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนข้าวที่ดูเหมือนไม่ใช่ข้าวเพราะว่ามันมีแต่เนื้อไก่นะครับตอนนี้ผมกลับไปประเทศไทยผมกินทุเรียนวันละ2 ลูก กินทุกวันผมไปซื้อทุเรียนที่อำเภอรับแลนะเป็นทุเรียนสายพันธุ์หลงรับแลหลงหลินนะครับตอนอยู่ที่บ้านก็อยากจะทำวิดีโอรีวิวหลงรับแลอะไรเงี้ยพอกลับไปอยู่บ้านมันรู้สึกอยากพักผ่อนนะครับหลังจากที่ผมส่งทีมงานเกียวโตกับโอซาก้าผมก็มีความรู้สึกว่าอยากจะพักผ่อนอยากจะอยู่เงียบๆนะครับบางครั้งการทำคอนเทนต์ตลอดเวลามันก็เหนื่อยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีสำหรับการใช้ชีวิตนะครับสำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นเน็ตไอดอลต่างๆเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดแต่ว่าพอเขาต้องทำถ้าไม่ทำก็ไม่มีรายได้นะครับสำหรับช่องทักสตอรี่ไม่ได้อยู่ได้เพราะว่ารายได้จากผู้ชมอะไรเงี้ยผมอยู่ได้เพราะว่าผมทำงานนะครับหลังจากกลับมาก็ลุยงานนะครับลุยงานเกือบเป็นเดือนนะครับกว่าจะได้มาทำคลิปอะไรก็ใช้เวลาเป็นเดือนก็ต้องขอบคุณ FC นะครับที่คอยติดตามถามไทยว่าเมื่อไหร่จะอัปเดตบ้านในเมืองนิชิวากิให้ผมในเมืองนิชิวากิไม่ใช่ให้ผมนะครับให้ผู้ชมได้รับชมนะครับอย่างที่ผมเคยเรียนไปสำหรับคลิปที่แล้วที่ทำสวนผักไทยณตอนนี้บริษัทที่ผมจ้างเข้ามาติดตั้งระบบท่อน้ำเสียท่ออุจจาระอะไรต่างๆก็ยังไม่เข้ามาทำครับเขาก็แจ้งแผนการทำงานให้ผมมาว่าเดือนสิงหาประมาณต้นเดือนนะครับเขาจะเริ่มเข้ามาจัดการวางระบบท่อน้ำเสียให้ผมดังนั้นสิ่งที่ผมทำได้ก็คือต้องรอนะครับใจจริงก็อยากจะให้มันเสร็จเร็วๆเพื่อที่จะได้มาอยู่ที่นี่ในช่วงฤดูร้อนนะครับเพราะว่ามันสะดวกสบายกว่าฤดูหนาวเพราะว่าเมืองนิชิวากิฤดูหนาวจะหนาวมากหิมะตกการใช้ชีวิตค่อนข้างจะลำบากถ้าบ้านไม่เสร็จใช่ไหมครับดังนั้นฤดูร้อนเนี่ยจึงเป็นช่วงเวลาที่ผมต้องการรีโนเวทบ้านให้เสร็จเพื่อที่เข้าสู่ฤดูหนาวจะได้มาพักอาศัยได้อย่างสบายนี่คือแผนจริงๆแล้วมีแผนเยอะมากแต่ในแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยแผนมันก็ปรับไปตามช่วงจังหวะเวลาของการใช้ชีวิตนะครับบางแผนก็สำเร็จบางแผนก็ต้องปรับซึ่งมันเป็นรายละเอียดของการเดินทางไปถึงเป้าหมายนะครับบางครั้งแผนที่ชัดเจนมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าองค์ประกอบที่มันเข้ามาทีหลังเนี่ยมันทำให้เราต้องเปลี่ยนแผนซึ่งปีนี้ผมก็เปลี่ยนแผนไปเยอะมาก
หลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ก็อยากจะบอก FC ว่าผมไม่ท้อนะครับ สู้หลังจากที่ไปกินทุเรียนมาวันละ2 ลูกน้ำหนักก็เพิ่มไปเป็น80 โลจากปกติ ผมคุมไว้อยู่ที่70 โลนะครับพอไปกินทุเรียนทุกวันเนี่ยน้ำหนักมันก็เพิ่มขึ้นแล้วบวกกับการไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้เวทเทรนนิ่งน้ำหนักก็เพิ่มขึ้น10 กว่าโลนะครับตอนนี้ผมก็ต้องมาไดเอทด้วยการกินอกไก่วันละประมาณ2 โล 2 โลนะครับเช้าเที่ยงเย็นก็เป็นอกไก่แล้วก็เป็นผักด้วยครับเพื่อให้ร่างกายนั้นลีนแล้วก็ขับไขมันออกไปให้หมดกินทุกวันก็ถามว่าอร่อยไหมไม่อร่อยเบื่อมากแต่ว่าผมทำธุรกิจยิมมวยไทยใช่ไหมการที่เรามีหุ่นที่ดีมีกล้ามเนื้อมีซิกแพคมันก็สามารถดึงดูดลูกค้าชาวญี่ปุ่นให้เข้ามาเรียนกับเราได้เพราะเราเป็นเจ้าของยิมถ้าเจ้าของยิมหุ่นพุงยุ้ยแบบอาเซียเนี่ยมันก็ไม่ดีใช่ไหมครับดังนั้นเจ้าของยิมก็ต้องหุ่นดีตลอดนะครับเพื่อที่ธุรกิจจะได้มีความน่าเชื่อถือว่ามาเรียนกับเราแล้วหุ่นคุณจะสวยมีกล้ามท้อง6 แพ็คเหมือนผมอะไรเงี้ยมันก็เป็นการโปรโมททางด้านการตลาดนะครับอยากจะให้ลูกค้าชาวญี่ปุ่นมีความเชื่อมั่นว่าถ้าคุณมาเรียนกับเราอ่ะคุณจะพบความสำเร็จและมีหุ่นที่สวยงามเหมือนเจ้าของยิม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เดินทางมาทำอะไรเดินทางมาทำอะไรเดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวกลับกล้องก่อนนี่ครับวันนี้มาทำอะไรเอ่ยนี่คืองานที่ผมต้องมาทำนะครับครั้งที่แล้วที่ผมมาทำสวนผักไทยนะครับผมก็เจอปัญหาพอต้นไม้มันเริ่มโตเนี่ยระบบสปริงเกอร์ขนาดเล็กของผมมันไม่สามารถกระจายน้ำไปได้ทั่วถึงนะครับผมก็เลยสั่งสปริงเกอร์เข้ามาเพิ่มนะครับเพื่อให้น้ำมันกระจายให้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นพอเข้าเดือนสิงหาเนี่ยที่เมืองนิชิวากิหรือว่าจังหวัดโฮโกะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะร้อนมากนะครับร้อนสุดๆดังนั้นการเตรียมความพร้อมเรื่องระบบน้ำเพิ่มเติมเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นเมื่อกี้ผมก็เดินดูต้นพริกแล้วก็ผลไม้ต่างๆที่ผมปลูกก็เติบโตสวยงามนะครับสวยงามคาดว่าปีนี้ผลผลิตก็น่าจะออกมาตามเป้าหมายที่ผมตั้งไว้เดี๋ยวผมกินข้าวเสร็จก็จะเข้าไปวางระบบท่อน้ำนะครับที่สวนพริกเมื่อกี้เดินดูออกดอกเยอะมากแล้วก็ลูกกำลังออกสีเขียวเต็มต้นนะครับคิดว่าเดือนหน้ากลางๆเดือนหน้าหรือว่าปลายเดือนหน้าก็น่าจะได้เก็บผลผลิตลูกพริกที่มีสีแดงนะครับเพราะว่าเก็บพริกสีแดงเนี่ยทำอาหารได้หลากหลายเราจะเก็บแล้วก็เอาแช่ห้องฟิตไว้นะครับให้กับน้องๆครูมวยจะได้นำไปทำอาหารตลอดทั้งปีในปี 2027 จะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกินอกไก่ก่อนนะครับจากนั้นก็จะลุยงานต่อขอบคุณทุกคนนะครับที่คิดถึงแล้วก็คอยให้กำลังใจกับช่องทักสตอรี่มาโดยตลอดหลังจากนี้ไปก็จะพยายามอัปเดตคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันครับนี่คือหัวสปริงเกอร์นะครับเดี๋ยวก็จะลองมาทดสอบดูนะว่าแรงดันน้ำที่เราปล่อยไปหลายสายจะทำให้สปริงเกอร์ตัวนี้เขาสปริงระดับไหนนะครับราคาไม่แพงแต่ว่าผมแอปมาจากพอยที่ผมสั่งจากเว็บไซต์นะผมเลยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แต่ไม่แพงนะครับไม่น่าจะเกิน10,000 กว่าเยนนะครับใช้สายยางมา15 เมตรนะครับ2 เส้นแล้วก็ตัวสปริงเกอร์1 2 3 4 5ตัวนะ
สำหรับสปริงเกอร์ตัวนี้ก็เป็นระบบน้ำสปริงเกอร์ที่เป็นฝอยก็ตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับสวยงามเดี๋ยวจะต้องจัดระเบียบดูว่าการกระจายของน้ำสปริงเกอร์ตัวนี้เขากว้างขวางแค่ไหนจากนั้นก็จะได้วางระบบผมซื้อมาทั้งหมด6หัวหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณนี้ที่หมู่บ้านของผมนะครับเขาขออนุญาตใช้พื้นที่ด้านข้างบ้านของผมเพื่อติดตั้งเสาไฟฟ้านะครับมันเป็นการขอความร่วมมือเพื่อให้ระบบไฟฟ้าที่หมู่บ้านแห่งนี้ราบรื่นและเป็นระเบียบเขาก็จะจ่ายให้ผมปีละ 20,000 เยนนะครับก็ถือว่าถูกมากๆสำหรับการขอใช้พื้นที่แต่ว่าเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนะครับผมก็โอเคนะเขาก็ตกลงติดตั้งเสาไฟฟ้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับถามว่าผมอยากให้ติดตั้งไหมก็ไม่อยากให้ติดตั้งนะครับแต่ด้วยเขาให้ผลมาว่าเพื่อส่วนรวมของผู้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับจึงขอความร่วมมือในการใช้พื้นที่ติดตั้งเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับในบริเวณพื้นที่ดินนะในบริเวณพื้นดินของบ้านของผมนะครับวันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ใช่วันนี้นะน่าจะติดตั้งเสร็จมาหลายวันละแต่ว่าวันนี้ทีมงานช่างเขาก็มาทำการรื้อถอนนะครับทำการรื้อถอนต้นเสาไฟฟ้าต้นเก่านะครับนี่ครับที่ข้างบ้านของผมเพราะว่าเขาต้องการขยายถนนให้กว้างกว่าเดิมนะครับแล้วก็จัดระเบียบเสาไฟฟ้าภายในหมู่บ้านแห่งนี้ให้สวยงามดังนั้นต้นที่เขากำลังรื้อถอนอยู่เป็นต้นที่เกะกะแล้วก็ล้ำพื้นที่ถนนออกมาเขาจึงทำการรื้อถอนออกนะครับก็เป็นการเสียสละนะเสียสละให้กับส่วนรวมเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของหมู่บ้านแห่งนี้ณเวลานี้ฝนก็ตกลงมานะครับแต่ยังไม่หนักเท่าไหร่ดูจากท้องฟ้าแล้วก็น่าจะเป็นฝนธรรมดานะครับไม่น่าจะรุนแรงเหมือนครั้งก่อนหน้านั้นก็ตกลงมาเพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับผู้คนที่อาศัยอยู่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับหลังจากที่ฝนตกลงมาอากาศก็เย็นสบายนะครับนี่คือการรื้อถอนเสาไฟฟ้าต้นเก่าของทีมงานนายช่างชาวญี่ปุ่นนะครับการรื้อถอนเขาก็จะขึ้นไปตัดตรงยอดก่อน1 ท่อนนะครับแล้วจากนั้นก็ตัดตรงฐานจากนั้นก็ยกเสาออกแบบที่กำลังรับชมอยู่ครับ
ก็เป็นพื้นที่ตรงหัวมุมบ้านนะครับ ที่เขาขอใช้เช่าปีละ 20,000 เยนนะครับ ถ้าปีละ 20,000 บาทนี้ผมยิ้มเลยนะฮะก็ดีกว่าไม่ได้สักบาทใช่ไหมครับต่อปีก็ปีละ 20,000 เยนก็ถือว่าวินวินนะครับเป็นการเสียสละเพื่อชาวหมู่บ้านในเมืองมิชิวากิหมู่บ้านที่ผมได้มาซื้อบ้านอยู่ที่นี่1 หลังนะครับดูต้นหญ้านะครับต้นหญ้าสวยงามนะครับสวยงามมากนะต้นหญ้าไม่ต้องให้ปุ๋ยไม่ต้องให้น้ำครับเติบโตอย่างสวยงามตอนนี้ผมยังไม่ทำความสะอาดเพราะว่าบริเวณนี้บริษัทติดตั้งท่ออุจจาระเขาจะต้องมาจัดการให้ผมนะครับนี่ครับตอนนี้ฝนก็หยุดตกลงไปก็น่าจะง่ายต่อการดูระบบกระจายน้ำของสปริงเกอร์ของผมนะครับถ้าฝนตกลงมาเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเขากระจายไปถึงจุดไหนบ้างนะครับโซนด้านข้างถนนน่าจะไม่มีปัญหานะครับดูจากความสวยงามของใบต้นพริกแล้วก็ต้นแตงกวานะครับ นึกเกือบไม่ออกสวยงามอยู่นะครับและต้นตะไคร้ก็ถือว่าเป็นโซนที่ได้รับน้ำอย่างชุ่มฉ่ำเราก็จะไปเน้นตรงกลางนะครับตรงกลางที่ผมเดินดูเมื่อกี้เขาจะมีใบเหี่ยวแห้งเป็นบางส่วนนะครับเราจะต้องจัดการเนี่ยก็คือโซนตรงกลางนะครับและแล้วฝนก็ถล่มลงมาอย่างสวยงามนะครับเม็ดปะเริ่มต้องหลบฝนก่อนครับตั้งใจจะทำให้เสร็จนะครับแต่ก็เจออุปสรรคก็คือฝนแต่เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับฝนตกลงใส่สวนผักก็จะทำให้ต้นไม้นั้นเติบโตอย่างสวยงามก็ไม่รู้ว่าจะหยุดตกหรือเปล่าดูจากท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มมาทุกทิศนะครับเมื่อกี้ดูเหมือนว่าจะตกไม่เยอะแต่หลังจากที่บอกว่าเขาตกไม่เยอะเขาก็ตกเยอะเลยนะครับเป็นการคาดเดาที่ผิดพลาดของผมแต่หลังจากที่ฝนตกลงมาเย็นสบายนะครับค่อนข้างจะหนาวเลยเวลาลมพัดเข้ามานะครับนี่คือความแตกต่างของฤดูร้อนในประเทศญี่ปุ่นกับฤดูร้อนในประเทศไทยที่ญี่ปุ่นฤดูร้อนก็จะร้อนแบบมีฝนตกนะครับแต่ที่ไทยเนี่ยก็จะร้อนแบบร้อนสุดๆใช่ไหมครับเดือนเมษาแต่ก็อาจจะมีฝนมาช่วงปลายเดือนใช่ไหมหรือว่าช่วงเมษาก็อาจจะมีฝนตกลงมาด้วยแต่ก็ไม่แน่นอนนะครับแต่ที่ญี่ปุ่นตกทุกปีนะครับสำหรับฝนในช่วงฤดูร้อนการที่เขานำเสาไฟฟ้าตรงด้านหลังบ้านซึ่งอยู่ตรงกลางของบ้านนะครับก็คือโซนด้านผนังนะครับก็ทำให้บ้านนั้นดูโล่งนะสวยงามถ้าเราลื้อกำแพงออกก็จะทำให้พื้นที่นั้นโล่งกว้างขึ้นและดูปลอดโปร่งนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับมองบวกเข้าไว้และนี้ก็ไม่ได้บดบังทัศนียภาพความสวยงามของบ้านหลังนี้เท่าไหร่ก็ถือว่าวินวินเดี๋ยวผมจะติดตั้งระบบน้ำให้เสร็จนะครับ
ตอนนี้ฝนน่าจะหยุดตกแบบ100%เต็มนะครับเมื่อกี้ตกหยุดผมก็เลยไปร้านโคนันนะครับไปซื้อปุ๋ยขี้วัวนะครับเดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยขี้วัวใส่ต้นไม้ก้าพริกแล้วก็ก้ากะเพราโหระพารวมถึงผักบุ้งด้วยนะครับต้นพริกบางต้นไม่ใช่บางต้นเกือบทุกต้นนะครับออกลูกดกมากและมีบางต้นที่เขาได้ล้มนะครับเมื่อกี้ฝนตกใบเขาก็แบกน้ำฝนเยอะลูกก็ดกใบก็เยอะต้นเขาก็ล้มนะครับเดี๋ยวผมจะต้องปักไม้นะไม่ใช่ไม้หรอกนี่น่าจะทำมาจากเหล็กเดี๋ยวจะปักไม้ค้ำยันให้ต้นเขาไม่ล้มนะแต่อนาคต2 แถวตรงกลางน่าจะล้มเยอะนะเพราะว่าตอนนี้ต้นเขาออกลูกดกมากนะเป็นปีแรกที่ผมปลูกแล้วลูกก็ออกดกฝั่งซ้ายมือก็เป็นพริกซึ่งทยอยออกลูกมานะครับแต่ว่าต้นเขาจะใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะครับส่วนพริกแดงจินดาเนี่ยต้นเขาจะรีบๆหน่อยไม่ค่อยล่ำไม่ค่อยอ้วนดังนั้นเขาจะล้มง่ายมากด้านบนก็แตกกิ่งก้านสาขาเยอะก็ทำให้ลำต้นไม่สามารถแบกรับน้ำหนักได้นะครับมีหลายต้นประมาณ 3-4 ต้นได้นะครับที่ล้มอยู่ตอนนี้5 โมงเย็นแล้วงานผมยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวขออนุญาตรีบติดตั้งระบบน้ำให้เสร็จแล้วก็ปักไม้ค้ำยันให้กับต้นพริกที่เขาล้มอยู่นะครับดูความดกของต้นพริกที่ผมปลูกนะครับโหออกลูกเยอะมากนะครับเดือนหน้าน่าจะเห็นความแตกต่างมากกว่านี้นะครับตอนนี้เขากำลังออกลูกเล็กๆอยู่นะครับแต่ที่ผมดูจากสายตาเนี่ยบอกได้เลยว่าออกลูกดกมากต้นนี้ครับต้นนี้ก็ดกลูกก็โตแล้วนะครับล้มเราจะต้องพยุงเขาขึ้นมาเมื่อกี้ผมบอกว่าฝนน่าจะหยุดตก100%เต็มแต่ปรากฏว่าตอนนี้เขาก็ตกลงมาอีกนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวใกล้เสร็จละต้นพริกที่นี่ถือว่าลูกดกเกือบทุกต้นนะครับยิ่งดูก็ยิ่งมีความสุขแต่ก็เห็นปัญหาแล้วว่าเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยน่าจะมีอีกหลายต้นที่เขาล้มลงนะครับก็เดี๋ยวครั้งต่อไปค่อยมาจัดการครั้งนี้ไม่มีเวลาละฝนก็กำลังตกลงมาอีกระบบน้ำก็ยังไม่เสร็จโซนนี้ระบบน้ำไม่ค่อยจะทั่วถึงนะครับผมอยากให้ต้นกระเพราโซนนี้เติบโตมากกว่านี้ก็ต้องจำเป็นต้องสร้างระบบน้ำให้เขาดีกว่านี้แต่ว่าตอนนี้เขาก็พรีไบออกมาให้ผมเก็บได้กิน2 รอบแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จแต่ว่าด้านข้างเนี่ยน้ำจะไม่ค่อยถึงตอนนี้ผมติดสปริงเกอร์3 ตัวเข้ามาระบบกระจายน้ำก็ทั่วถึงแล้วนะครับตอนนี้คือไอ้ตายคงไม่ตายหรอกแต่ว่าน้ำเขาไม่ทั่วถึงนะครับก่อนหน้านั้นดังนั้นโซนด้านข้างของต้นกระเพราก็จะแตกกอไม่ใหญ่เท่าไหร่โซนด้านนี้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับเพราะน้ำกระจายได้ดีมากโซนนี้นะครับ
นี่คือมันหวานญี่ปุ่นนะครับผมซื้อมาจะเอามาต้มกินนะครับแต่ว่าลืมนะครับพอลืมเขาก็งอกออกใบออกมาดังนั้นผมก็จะมาปลูกไว้ริมรั้วที่บ้านของผมนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวเขาจะออกผลผลิตให้ผมหรือเปล่านะครับรีวิวความอร่อยของแตงกวาที่สวนนิชิวากินะครับอย่าให้ยินเสียงความกรอบนี่คือความกรอบ อร่อยกรอบมากเป็นความกรอบที่ไม่นุ่มในนะครับไม่ได้กรอบนอกนุ่มในนะครับแต่ว่ากรอบนอกช่ำในนะครับเต็มไปด้วยน้ำนะด้านในอร่อยครับที่แรกตั้งใจว่าจะรอสัปดาห์หน้าก็กลัวว่ามันจะโตแล้วมันจะไม่อร่อยคือชั่วโมงเนี้ยลูกขนาดนี้คือ the best of the best ของการกินแตงกวาญี่ปุ่นนะครับคือความอร่อยมันอยู่ตรงเนี้ยแก่ก็ไม่อร่อยครับต้องกินแบบเด็กๆหนุ่มๆแบบนี้นะฮะว้าววันนี้ระบบน้ำด้านข้างของสวนผักไทยของผมที่มีต้นกระเพราอยู่ก็ได้รับน้ำแบบชุ่มฉ่ำนะครับปกติเขาก็ชุ่มฉ่ำแหละแต่ว่าผมกลัวว่าด้านข้างที่ผมมาดูดินเขาไม่ค่อยชื้นเท่าไหร่ดังนั้นผมจึงเพิ่มสปริงเกอร์เข้าไป3 หัวนะครับแต่ระบบน้ำฝอยที่ผมวางไว้ตั้งแต่แรกก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับแต่เป็นความกังวลของผมเพราะว่าผมชอบใบกะเพรามากผมก็กลัวเขาจะตายแล้วไม่เติบโตในฤดูร้อนเดือนสิงหาที่จะมาถึงนะครับผมก็จัดให้เขาแบบ3 หัวเลยสำหรับสปริงเกอร์โซนกะเพรานะครับตอนนี้ระบบที่ผมปล่อยอยู่จะเป็นระบบน้ำ2 เวลานะครับเวลาแรกจะเป็นในส่วนของน้ำฝอยสายยางที่ผมวางไว้ครั้งแรกถัดไปก็จะเป็นสปริงเกอร์3 หัวที่ผมวางไว้ก็คือเขาจะจ่ายน้ำคนละเวลานะครับด้านหน้าก็ยังทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมแต่ว่ามีอยู่จุดหนึ่งนะที่มีปัญหาก็คือสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับตัวหมุนเพราะว่าเขาถูกต้นของถั่วฝักยาวสกัดดาวรุ่งนะครับนี่โอ้โหเดี๋ยวต้องเอาออกนะครับดูครับท่านผู้ชมนี่ก็โตเยอะมากเลยนะสำหรับต้นถั่วฝักยาวที่ผมนำมาจากประเทศไทยเอาเมล็ดมาเพาะที่นี่ตอนนี้ก็ออกลูกมาละนี่ครับแก่แล้วเดี๋ยวต้องเด็ดไปเลยเดี๋ยวรีวิวนะรีวิวนี่ครับลูก1 ฝักหรือเปล่า ออกลูกไม่ดกนะครับเพิ่งเจอแค่1 ฝักอย่าง1 ฝักนะเพิ่งเจอ1 ฝักนี่ครับต้นเขาก็มาพันล็อกสปริงเกอร์ของผมตัวนี้ไม่ให้หมุนเลยนะครับซึ่งเราต้องแก้ไขด้วยด่วน
รีวิวถั่วฝักยาวที่ผมปลูกเองนะครับกรอบแล้วก็มีความหวานนิดๆอร่อยอูมามิ แต่ว่ามีอยู่ฝักเดียวน่าเสียดายน่าจะมีสัก4-5 ฝักจะได้เอาไปทำส้มตำนะครับปรากฏว่าเขาออกผลผลิตมาให้ผมแค่ฝักเดียวน่าเจ็บใจแต่ต้นเขาสมบูรณ์มากใบโอ้โหสวยงามแต่ว่าออกลูกนิดเดียวนะครับเดี๋ยวดูอีกสักเดือนหนึ่งถ้ายังไม่ออกลูกให้ผมนะเดี๋ยวผมจะถอนทิ้งสำหรับต้นถั่วฝักยาวนะครับตอนนี้จะทุ่มหนึ่งละแต่ว่ายังสว่างอยู่นะครับเพราะว่าฤดูร้อนที่ประเทศญี่ปุ่นทุ่มหนึ่งเนี่ยก็ยังสว่างอยู่ปีนี้ต้องบอกว่าระบบการจัดการสวนผักของผมนั้นมันไม่ดีนะครับเพราะว่าผมปลูกผักค่อนข้างจะมั่วเราจะต้องจัดการให้มันเป็นโซนมากกว่านี้สำหรับฤดูกาลหน้านะครับฤดูกาลนี้ก็เอาแค่พอได้กินก็พอนะครับเดี๋ยวผมจะต้องรีบเก็บใบกะเพราโหระพานะครับแล้วก็ใบนางรักก่อนที่แสงสว่างจะหมดลง คือเก็บไปสัปดาห์ที่แล้วเองตัวนี้ก็ออกมาเยอะมากนะครับสำหรับใบโหระพาแล้วก็ใบกระเพรานะครับสวยงามมากเขาจะออกดอกเร็วมากนะครับออกดอกเร็วมากเราจะต้องจัดการดอกเขาใช่ไหมครับผมดูในคลิปมาเขาบอกว่าวิธีแกล้งกระเพราไม่ให้เขาตายเราก็ต้องรีบตัดดอกเขาทิ้งนะครับแต่ผมไม่ทิ้งนะครับกำลังเป็นดอกอ่อนๆเนี่ยเอาไปผัดกะเพราเนี่ยร้อนอร่อยแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บใบมิ้นท์ก่อนนะครับก็เอาไปทำลาบทำยำอร่อยดีนักแรนะครับฤดูร้อนเราเอาไปทำเครื่องดื่มได้นะครับเอาไปเพิ่มกลิ่นให้เครื่องดื่มเลมอนโซดาก็อร่อยมากๆนะครับสำหรับใบมิ้นท์เดี๋ยวรอมาอยู่ที่นี่ก่อนนะครับจะทำเครื่องดื่มวันนี้ก็จะเก็บเอาไปให้น้องๆครูมวยนะครับเขาเป็นทีมงานที่มักลาบนะครับมักลาบก็คือชอบลาบมาเขาชอบกินลาบนะครับสำหรับทีมงานน้องๆครูมวยไทยก็จะลาบไก่ลาบหมูนะครับหลังๆมาผมก็สั่งห้ามไม่ให้เขากินลาบหมูนะครับเพราะเขาชอบกินลาบหมูดิบกันซึ่งผมก็กลัวว่าหูพวกเขาจะดับเพราะว่าเนื้อหมูเขาก็ไปหาซื้อตามร้านเกาหลีร้านเวียดนามนะครับแล้วก็จะมีเลือดขายด้วยอะไรเงี้ยผมก็กังวลถ้าเขากินลาบดิบที่ไม่สะอาดขึ้นมาเกิดหูดับขึ้นมาเกมโอเวอร์นะครับสำหรับพนักงานน้องๆครูมวยไทยดังนั้นเมนูที่เขาจะกินลาบเนี่ยผมก็จะพยายามบอกให้เขากินลาบสุกนะครับโดยเฉพาะลาบไก่เนี่ยผมชอบมากกว่าลาบหมูพอผมทำลาบไก่อร่อยที่สุดนะครับสำหรับผมนะฝีมือของคุณพ่อผมนี่คือที่สุดของที่สุดสำหรับการทำลาบไก่ปีนี้ท่านจะเดินทางมาแน่นอนนะครับหลังจากที่ผมทำห้องน้ำห้องส้วมเสร็จทีแรกกะว่าจะเดินทางมาพร้อมกับผมแต่ว่าคิดไปคิดมารอให้ห้องน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนค่อยเดินทางมาพร้อมกับคุณอานะครับตอนนี้ก็ทำไปก่อนรอไปก่อนนะครับคิดว่าน่าจะประมาณเดือนสิงหานะครับพ่อผมจะเดินทางมาหรือว่าเดือน9 กันยายนกลิ่นหอมมากๆนะครับอันนี้เป็นใบมิ้นท์อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับกลิ่นก็หอมเหมือนกันแต่ว่าหอมกันแบบแปลกๆไม่ได้หอมแบบมิ้นท์บ้านเราผมเห็นมาก็แปลกดีใบเขาใหญ่นะครับแต่ตอนเนี้ยกระถางที่เขาปลูกลงดินเป็นดินที่มีอายุเก่าแก่ 2-3 ปีแล้วเขาจึงออกใบมาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ตอนที่ผมไปซื้อ
มาจากร้านอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ยใบเขาจะใหญ่ประมาณนี้นะใหญ่มากใหญ่กว่าใบมิ้นท์ชนิดนี้แต่นี่ก็ใหญ่นะครับใหญ่มากถ้าเขาสมบูรณ์เนี่ยดูใบใหญ่หอมครับจัดเลยอูมามิต่อไปผมจะเก็บใบโหระพานะครับเอาไปทำต้มยำปลาขนมจีนน้ำยาโอ้หลากหลายเมนูนะครับแจ่มๆทั้งนั้นนะครับสวยงามเพิ่งตัดไปนะครับ2 รอบละ1 สัปดาห์เขาก็จะโตเร็วมากสำหรับใครที่อยู่แถวนิชิวากินะครับอยู่อำเภอนิชิวากิถ้าอยากได้ผักไทยนะครับอินบ็อกซ์มาหาผมได้นะครับสุดยอดของความหอมใบแมงนางรักนะครับหอมมากหอมแบบนี้ต้องใส่กับแกงหน่อไม้ครับหน่อไม้ที่อร่อยที่สุดก็น่าจะเป็นหน่อไม้ที่สมัยก่อนเขาจะแบบเผาป่าเผากอหน่อไม้ใช่ไหมครับเผากอไม้ไผ่อะไรเงี้ยกอไผ่มันก็จะมีกิ่งงอกออกมาใหม่ตรงนั้นแหละเราก็ไปเก็บมาแล้วก็มาทุบๆใส่ใบนางรักแล้วก็น้ำยานางมันเป็นรสชาติที่คุ้นเคยมากอร่อยสุดๆแต่ที่คุยมาเนี่ยผมไม่ได้กินมาน่าจะ30 กว่าปีแล้วมั้ง 20 ปี30 ปีนี่นานเกินไปน่าจะ20 ปี20 กว่าปีเพราะว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยได้ทำอาหารไทยกินเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆครูมวยทำเด็ดออกใช่ไหมครับมีคนบอกว่ากระเพราที่ญี่ปุ่นไม่หอมนะครับผมขอเถียงนะครับที่สวนของผมโคตรกลิ่นกระเพราผมเอาไปผัดกระเพรานะครับอร่อยมากนี่ก็เป็นครั้งที่3แล้วที่ผมมาเก็บไปไว้ที่บ้านแบ่งให้กับน้องๆครูมวยตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ที่ตู้เย็นนะครับน้องๆครูมวยก็บอกว่าเหลืออยู่ปีหน้านะครับปีหน้าผมจะไลฟ์สดขายใบกะเพราปีหน้าผมจะปลูกให้เยอะกว่านี้แล้วก็จะไลฟ์สดขายใครอยู่ใกล้ยิมผมแถวโอซาก้าก็มารับที่ยิมได้เลยอะไรประมาณนี้ก็อยากจะลองทำดูนะครับปีนี้เอาแค่พอได้กินก่อนยืนยันอีกรอบนึงครับกระเพราที่เมืองนิชิวากิที่สวนของผมกลิ่นโคตรกะเพราหอมมากนะหอมกระเพราอูมามิวันนี้ผมเก็บใบกระเพราได้1 ถุงใหญ่นะครับแล้วก็ใบนางรักปลูกไม่เยอะครับได้1 ถุงส่วนใบโหระพาปลูกเยอะอยู่พอสมควรเก็บมาได้2 ถุงใหญ่ครับเขาออกใบมาอย่างสวยงามส่วนผักบุ้งนะครับต้องรออีก1 สัปดาห์ก็น่าจะตัดในส่วนของกระถางนี้ได้นะครับตอนนี้เขาก็เริ่มแตกใบออกมาสวยงามนะครับน่าจะรออีก1 สัปดาห์ถึงจะตัดได้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมเดินทางมาผมจะลองแยกก้าผักชีนะครับไปปลูกเดี๋ยวจะซื้อดินดีๆมาปลูกเพื่อเขาจะเติบโตจะได้เก็บราก
ของใบผักชีไว้ทำซุปต้มยำหรือว่าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็ใช้ประโยชน์ได้มากมายนะสำหรับรากผักชี ก่อนที่จะเดินทางกลับโอซาก้าวันนี้นะครับผมมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังนี่ครับที่หลังรถผมก็จะเต็มไปด้วยวัตถุโบราณนะครับอายุก็น่าจะหลาย10 ปีก็บอกไม่ได้ว่ากี่10 ปีนะครับแต่ว่าอายุเยอะแน่นอนตรงนี้ผมไม่ได้ไปซื้อมานะครับไม่ได้ไปซื้อที่ร้านขายของมือสองด้วยพอดีคุณลุงนะครับที่เป็นเจ้าของบริษัทขายหินที่เขาขายหินให้ผมนะครับเขาก็บอกให้ผมไปเอาที่บ้านของเขาเพราะเขาเป็นบริษัทรับรื้อถอนบ้านหรือบ้านทิ้งนะครับบ้านแต่ละหลังในชนบทเขาก็จะมีของโบราณลักษณะแบบนี้นะครับพวกแจกันกระถางดอกไม้อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีเยอะมากผมก็ไปเลือกมาได้มาประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8 อันเขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเจอของสวยๆเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ผมทางไลน์ถ้าผมอยากได้ก็แวะไปเอาที่บ้านเขาได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าผมอยากจะตกแต่งนะครับอยากจะตกแต่งคาเฟ่ของผมเป็นทีมแบบโบราณนะครับมีของสะสมที่เป็นของคนญี่ปุ่นในอดีตนะครับเก็บไว้ในคาเฟ่ในอนาคตถ้าผมเปิดคาเฟ่ที่จังหวัดโอซาก้านะครับผมก็จะได้มีของเอาไปไว้ตกแต่งที่ร้านคาเฟ่ของผมนะครับตอนนี้ก็2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มกว่าจะเก็บผักเสร็จก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับเห็นมีไม่เยอะเท่าไหร่แต่พอลงมือเก็บเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าเยอะนะครับปีนี้เราก็จะเอาไว้กินนะครับเรายังไม่ได้ขายนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ก็อินบ็อกซ์มาถามนะครับเผื่อวันไหนที่ผมเดินทางมาเมืองนิชิวากิแล้วคุณพักอยู่ไม่ไกลจากเมืองนิชิวากิก็เดินทางมาเก็บได้ไม่มีปัญหานะครับแจกจ่ายให้กินได้ปีนี้เราจะไม่ขายเราจะแจกจ่ายให้ทุกคนนั้นกินฟรีนะครับแต่ปีหน้าผมขายนะปีนี้กินฟรี ผมทักจากทักสตอรี่ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกับการทำสวนแบบทุลักทุเลฟาร์มครับที่เมืองนิชิวากิจังหวัดเฮียวโกะประเทศญี่ปุ่นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ Have some drinks and laugh a lot. It's a happy time. It's a happy time.